สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำการใช้โปรแกรม SASFit สำหรับ Fit Sax Data กันนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาเริ่มด้วยการดาวน์โหลดซอฟต์แวร์กันก่อนก็ให้เข้าไปที่ในเว็บเบราว์เซอร์นะครับแล้วก็เสิร์ชหาคำว่า SASFit ก็จะมีลิงก์ของโปรแกรม SASFit หลายลิงก์ที่เกี่ยวข้องเลยนะครับดูในลิงก์นี้นะครับของเว็บ Paul Scherrer Institute นะครับก็คลิกเข้าไปก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับโปรแกรม SASFit นะครับว่าเอาไว้ใช้สำหรับทำอะไรนะครับทำอะไรได้บ้างนะครับแล้วก็ข้อมูลเกี่ยวกับผู้เขียนโปรแกรมนะครับคือคุณโจคิมโคเบเชอร์แล้วก็คุณอินโกเบสเลอร์นะครับจากLaboratory ของ Newton Scattering ที่ Paul Scherrer Institute สวิตเซอร์แลนด์ครับเมื่อเลื่อนลงมาข้างล่างเนี่ยครับก็จะเห็นตำแหน่งที่ให้ดาวน์โหลด SASFit ซอฟต์แวร์นะครับก็คลิกเข้าไปก็จะเห็นข้อมูลเกี่ยวกับเวอร์ชั่นของ SASFit นะครับปัจจุบันนี้ก็เป็นเวอร์ชั่น 0.94.11 ซึ่งเขียนไว้ตั้งแต่ปลายปี 2018 นะครับข้อมูลด้านล่างก็เป็นข้อมูลว่าในเวอร์ชันนี้ได้ทำการแก้ไขอะไรไปบ้างจากเวอร์ชันที่แล้วเมื่อเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับก็จะมีที่ให้ดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ก็จะมีหลายลิงก์เลยนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเราใช้คอมพิวเตอร์ที่เป็น Operating System แบบไหนเป็น Mac เป็น Linux หรือว่าเป็น Windows นะครับถ้าเป็น Windows ก็คลิกตรงนี้นะครับเราจะได้เป็น zip ไฟล์ออกมานะครับเมื่อเราโหลด zip ไฟล์มาในเครื่องเราแล้วเนี่ยก็สามารถ extract เอาไว้ได้นะครับพอ extract แล้วนะครับก็มาดูตัวอย่างนี้นะครับผม extract มาที่Drive C แล้วก็โปรแกรมไฟล์แล้วก็ชื่อโฟลเดอร์ของโปรแกรม SASFit นะครับก็จะได้อันนี้เป็นข้อมูลไฟล์ที่ extract ออกมาครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในโฟลเดอร์ doc ก่อนนะครับในโฟลเดอร์ document เนี่ยก็จะพบว่ามีโฟลเดอร์ manual นะครับแล้วก็มี sasfit.pdf ไฟล์เนี้ยเป็นไฟล์ manual นะครับของ SASFit นะครับเราสามารถอ่านข้อมูลในนี้ได้เลยนะครับเป็นข้อมูลที่เขียนเอาไว้ละเอียดมากนะครับมีข้อมูลเกี่ยวกับ form factor structure factor สมการที่เกี่ยวข้องต่างๆเราก็สามารถมาอ่านดูวิธีการในนี้ได้นะครับคราวนี้กลับมาที่ตัวโฟลเดอร์หลักของเรานะครับเดี๋ยวผมกลับไปตรงนี้ก่อนในโฟลเดอร์หลักเนี่ยก็จะมีไฟล์ที่ชื่อว่า sasfit.exe อยู่นะครับในการเข้าโปรแกรมเนี่ยเราก็เพียงแค่ดับเบิลคลิกไฟล์นี้เข้าไปเมื่อโปรแกรมเปิดขึ้นมาแล้วนะครับก็จะมีหน้าต่าง2หน้าต่างครับหน้าต่างแรกด้านบนเนี่ยก็เป็นหน้าต่างที่เกี่ยวข้องกับ Copyright นะครับลายเส้นของโปรแกรมเราสามารถอ่านรายละเอียดการใช้งานตรงนี้ได้นะครับเสร็จแล้วให้กดโอเคนะครับก็จะเข้าสู่หน้าต่างของโปรแกรมหลักกันครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาเรียนรู้วิธีการใช้งานโปรแกรมนี้กันครับเดี๋ยวก่อนอื่นเรามาดูข้อมูล SAC ที่จะโหลดเข้ามาในโปรแกรม SASFit กันนะครับก็เราจะมีข้อมูลที่เตรียมเอาไว้นะครับได้จากการทำ Data Processing ในช่วงแรกๆนะครับก็จะเป็นไฟล์อย่างอันนี้นะครับเป็นไฟล์ข้อมูลที่ผมเตรียมเอาไว้แล้วเป็นไฟล์นามสกุล .dat แต่จริงๆแล้วข้างในเนี่ยข้อมูลมันเป็น text ไฟล์นะครับถ้าเกิดผมเปิดด้วยโปรแกรม Notepad เนี่ยก็จะเห็นมีข้อมูลอยู่3แถว3คอลัมน์นะครับก็มีคอลัมน์ซ้ายสุดนะครับก็เป็นแกน x นะครับหรือว่าค่า q คอลัมน์ตรงกลางนะครับก็จะเป็น intensity แล้วคอลัมน์ขวาสุดก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับ error bar นะครับก็จะเป็นข้อมูลลักษณะ3คอลัมน์แบบนี้นะครับโอเคนี่คือข้อมูล Data ที่เราจะโหลดเข้ามาในโปรแกรม SASFit กันคราวนี้เวลาโหลดนะครับเราก็จะไปที่โปรแกรม SASFit นะครับคลิกที่ไฟล์แล้วก็เลือกแบบ Single Data Set นะครับก็จะมีวินโดว์นี้ขึ้นมานะครับเราก็จะเลือกว่าไป browse นะครับไฟล์ที่เราเตรียมเอาไว้ก็เราจะต้องเข้าไปที่โฟลเดอร์ของผมอยู่ที่ Drive D แล้วก็อยู่ในโฟลเดอร์นี้นะครับก็มีอยู่ไฟล์เดียวก็คลิกแล้วก็เปิดขึ้นมาตรงนี้นะครับจะมีออปชันให้เราเลือกนะครับ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูหน่อยว่าเราทำอะไรได้บ้างโอเคก็จะมี input format นะครับว่า data ของเราเป็นแบบไหนนะครับอย่างที่ผมทำให้ดูตะกี้นะครับ format ของ data เราคือคอลัมน์แรกเป็น x คอลัมน์ที่2เป็น y คอลัมน์ที่3เป็น error bar นะก็จะเป็น format แบบ x y e ก็เป็นค่า default ของมันเราไม่ต้องไปแก้อะไรแต่สมมุติถ้าเกิด data เรามีอยู่แค่2คอลัมน์ x y เราก็ต้องมาลบตัว e นี้ออกไปนะครับแต่ข้อมูลของผมเนี่ยมีตัว e ก็จะใส่ไว้อย่างนี้ data นะครับบาง data นะครับก็จะมีข้อมูลบรรทัดแรกๆเนี่ยจะเป็น header information นะครับถ้าเกิดข้อมูลแรกๆไม่ใช่ data แต่เป็นพวก header เนี่ยก็เราก็สามารถให้โปรแกรมมันสคิปไลน์พวก header ตรงนั้นไปได้นะครับว่าสมมุติมันมี3บรรทัดแรกเป็น header เราไม่ต้องการให้ Startfit ไปอ่านข้อมูลตรงนั้นแล้วก็ใส่เลข3ตรงนี้เข้าไปว่าให้สคิปไป3บรรทัดก็นอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับแล้วก็ unit นะครับว่า unit ที่เราใช้เนี่ยมันเป็นแบบinverse nanometer หรือเป็น inverse angstrom เราก็ต้องเลือกให้ถูกนะครับแต่ว่าในที่นี้ของผมไม่ต้องแก้อะไรนะครับก็ตรงนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับแค่เปิดให้ดูเฉยๆพอเราเลือก browse data แล้วเราก็คลิกโอเคก็จะมีวินโดว์ใหม่เกิดขึ้นมานะครับในวินโดว์นี้ก็จะเป็นที่ให้เอาไว้ให้เราเลือกว่าเราต้องการแสดงข้อมูลไหนในกรณีที่เราต้องการโหลดหลายๆข้อมูลหรือว่าในกรณีที่เราโหลดข้อมูลเดียวเนี่ยอย่างกรณีนี้เนี่ยเราสามารถตัดข้อมูลบางส่วนตรงส่วนต้นๆหรือส่วนท้ายๆออกไปได้นะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนถ้าเกิดเราคลิก apply นะครับข้อมูลมันจะถูกพลอตขึ้นมาก็จะเห็นว่าตรงส่วนบริเวณต้นๆของกราฟเนี่ยคิวต่ำๆเนี่ยช่วงนี้คือช่วงบริเวณ beam stop ไม่ใช่ข้อมูลที่เราจะเอาไปใช้งานได้นะครับเราต้องตัด data โซนนี้ออกไปก่อนนะครับคราวนี้เราก็ต้องมาใส่ค่าตรงนี้ว่าเราต้องการตัดออกไปกี่จุดนะครับอันนี้เราก็ต้องกะเอานะครับประมาณเอาผมสมมติว่าผมประมาณว่าน่าจะมีสัก10กว่าจุดผมประมาณเลข10เข้าไปแล้วกด applyข้อมูลบางส่วนจะถูกตัดออกไปแต่ยังตัดไม่พอนะครับผมเปลี่ยนใหม่ครับเป็น15จุดแล้วก็ apply ก็ยังไม่พอนะครับก็ยังเหลืออีกนิดหน่อยนะครับ20จุดยังไม่พอนะครับก็ประมาณจริงๆแล้วประมาณ23จุดครับที่จะต้องตัดออกไปก็จะเป็น data จริงๆของเรานะครับส่วนข้างหลังนี้ก็เหมือนกันถ้าเกิดมันมีส่วนที่ดูไม่ make sense อะไรขึ้นมานะครับเป็นส่วนด้านหลังท้ายๆเนี่ยเราก็สามารถตัดออกตรงนี้ได้นะครับเมื่อเราตัดออกเรียบร้อยแล้วก็กดโอเคครับก็จะเข้าสู่หน้าต่างหลักที่มี SAX Data ของเราพร้อมให้ทำงานต่อไปสมมุติถ้าเกิดอยู่ในหน้าต่างนี้แล้วเราต้องการตัด Data ใหม่นะครับแล้วก็ไปเลือกที่ Single Data Set ใหม่นะครับก็จะหน้าต่างเดิมก็จะโผล่ขึ้นมาเราตัดไปด้านหัว23จุดอยากจะตัดเพิ่มเป็น25จุดเราก็ทำได้นะครับใส่25แล้วก็ applyอย่างนี้นะครับแล้วกดโอเคอันนี้เป็นเสร็จพาร์ทแรกในการโหลดข้อมูลขึ้นมาครับถ้าเกิดเรามาคลิกตรง cal นะครับแล้วก็ single data set แล้วก็ fit นะครับมันก็จะเกิดหน้าต่างใหม่ขึ้นมานะครับอีกหนึ่งหน้าต่างคราวนี้หน้าต่างนี้มีรายละเอียดค่อนข้างเยอะเดี๋ยวมาดูค่อยๆดูกันไปนะครับคือเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวผมขออธิบายตรงนี้ก่อนเดี๋ยวขออธิบายด้วย PowerPoint นี้นะครับฝั่งซ้ายเนี่ยคือข้อมูลที่เราได้จากการทดลองนะครับฝั่งซ้ายเนี่ยผมเขียนว่ามันคือ I experiment นะครับ I experiment เนี่ยจริงๆแล้วในโปรแกรม Startfit เนี่ยหรือว่าโปรแกรม Fitting ทั่วๆไปเนี่ยเราสามารถมองได้ว่ามันเป็น summation นะครับผลรวมของ i หลายๆตัวเข้ามานะครับ i 1บวก i 2บวก i 3บวกไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับผมจะเรียก i 1 i 2 i 3พวกนี้ว่าเป็น contribution ที่1 contribution ที่2 contribution ที่3มันอาจจะมี3 contribution อย่างนี้หรืออาจจะมีแค่1หรืออาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้นะครับก็จะเป็นแบบไหนก็ได้ไอตัว contribution เหล่านี้
ถ้ากลับมาดูที่โปรแกรมหลักเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะครับคำว่า contribution ตอนนี้คือ contribution ที่1ครับตอนนี้เพราะว่าในค่า default ของโปรแกรม StartFit เนี่ยมันเริ่มที่การมี1 contribution เท่านั้นถ้าเกิดเราไปกด previous หรือกด next เนี่ยมันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเห็นไหมครับตรง1เนี่ยยังอยู่ที่เดิมแต่เราสามารถเพิ่ม contribution ได้เช่นเรากด add สังเกตเลข1มันเปลี่ยนเป็นเลข2ไปแล้วตอนนี้เรามี2 contribution เราสามารถกลับไป contribution ที่1หรือว่า next ไป contribution ที่2ได้เราสามารถ add ไปได้เรื่อยๆอยากจะให้มันมีกี่ contribution หรือว่าถ้าเราต้องการลบนะครับตอนนี้เราอยู่ contribution ที่3อยากจะลบออกก็กด remove ตอนนี้กลายเป็น contribution ที่2แล้วอยากจะลบอันนี้ออกก็กด remove เราก็จะเหลือ contribution ที่1อันเดียวในแต่ละ contribution เองเนี่ยโดยทั่วไปก็จะประกอบไปด้วยผลคูณระหว่าง form factor กับ structure factor form factor ก็จะแทนด้วยตัว p ส่วน structure factor เนี่ยก็แทนด้วยตัว s นะครับ form factor เนี่ยก็จะเป็นผลที่มาจากการ scatter มาจากอนุภาคที่เราสนใจส่วน structure factor เนี่ยก็จะเป็นผลมาจากการที่อนุภาคเหล่านั้นเนี่ยอยู่รวมตัวกันอย่างหนาแน่นแล้วก็มี interaction ต่อกันนะครับคราวนี้ถ้าเกิดระบบของเราเนี่ยเป็นระบบที่เป็น dilute หรือว่า particle เนี่ยไม่มี interaction ต่อกันอยู่กันอย่างห่างๆเนี่ยตัว s structure factor เนี่ยก็จะประมาณได้เท่ากับ1ไปนะครับแล้วคราวนี้เราก็จะเหลือตัว i เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับตัว p อย่างเดียวก็คือ form factor อย่างเดียวคราวนี้ถ้าเกิดเรากลับมาดูที่ตัวโปรแกรม StartFit ครับ StartFit เนี่ยก็จะมีความสามารถให้เราใส่ตัวเรื่องของ form factor กับ structure factor ได้เหมือนกันตอนนี้ผมอยู่ใน contribution ที่1ก็จะมีเรื่องของ form factor อยู่ตรงแท็บนี้นะครับส่วน structure ก็อยู่ตรงแท็บนี้ก็สามารถใส่เข้าไปได้หรือว่าเราสามารถใส่พอสร้าง contribution ที่2อันนี้ก็จะเป็น form factor กับ structure factor ของ contribution ที่2จะเห็นได้ว่าในแท็บของ form factor นะครับก็จะมีทั้งเรื่องของ size distribution แล้วก็ form factor อยู่ด้วยกันโดยที่ตรงฝั่งซ้ายบริเวณเนี้ยเป็นเรื่องของ size distribution ส่วนฝั่งขวาเนี่ยเป็นเรื่องของ form factor นะครับในเรื่อง size distribution เนี่ยเราสามารถเลือกฟังก์ชัน size distribution ได้หลากหลายนะครับขึ้นอยู่กับ system ของเรานะครับว่าเหมาะกับ size distribution แบบไหนอาจจะเลือกเป็น Gaussian เป็น log normal หรือเป็น screw sim ก็แล้วแต่เรานะครับแล้วแต่ระบบของเราหรือว่าเราจะเลือกเป็น mono disperse ก็คือไม่มี size distribution นะครับในกรณีนี้ผมขอเลือกเป็น mono disperse ไว้ก่อนนะครับเพื่อความง่ายนะครับเราจะได้เห็นภาพชัดขึ้นฝั่งขวาเป็น form factor นะครับ form factor ก็เช่นเดียวกันเราสามารถเลือกได้หลากหลายนะครับว่า form factor เราจะเป็น sphere เป็น polymer micelle เป็น planar object เป็น form factor ได้หลายแบบเลยนะครับก็เราก็ต้องเลือกให้เหมาะสมกับระบบของเราในกรณีนี้นะครับเราก็จะเลือกเป็น sphere นะครับเพราะว่าระบบของเราเนี่ยก็เป็น nano particle เป็น go nano particle นะครับหากเราเอาเมาส์ไปวางไว้ที่ตรงคำว่า sphere เนี่ยก็จะเห็นว่าที่มุมล่างซ้ายของจอเนี่ยของ Windows เนี่ยก็จะแสดง form factor ของ sphere ออกมานะครับถ้าเราอยากจะดูให้ชัดหน่อยนะครับก็ไปดูที่ไฟล์ manual นะครับเปิด PDF ขึ้นมาก็เราไปที่ตรง form factor เนี่ยก็จะเห็นในหัวข้อที่ 3.1.1 เลยนะครับ form factor ของ sphere ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางขนาด 2r เนี่ย form factor ก็จะเป็นไปตามสมการที่ 3.1b นะครับโดยที่มีพารามิเตอร์ที่เกี่ยวข้องนะครับก็คือตัว r นะครับตัว eta ตัว r เนี่ยก็คือ radius หรือรัศมีของทรงกลมนั่นแหละส่วน eta เนี่ยก็จะเป็น scattering length density นะครับหรือว่า electron density contrast ระหว่าง sphere กับ matrix ของมันนะครับคราวนี้ผลของ r ถ้าเราเลื่อนลงมาดูข้างล่างเนี่ยผลของ r ก็จะเป็นไปตามนี้นะครับ r ที่มีขนาดเล็กนะครับเส้นสีดำเนี่ย r ขนาด10นาโนเมตรเนี่ยจุดมินิมัมเนี่ยก็จะอยู่ไกลออกไป
ส่วน R ที่มีขนาดใหญ่นะครับเส้นสีแดง R เท่ากับ20 นาโนเมตรจุดมินิมัมก็อยู่ใกล้เข้ามาอันนี้เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วเนี่ยเราก็สามารถกลับเข้าไปที่ Start Fit ของเรานะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มกระบวนการ Fitting กันนะครับก่อนอื่นเนี่ยพารามิเตอร์ที่เป็นค่า default ตรงนี้มันยังไม่ได้แสดงกราฟออกมาในรูปฝั่งซ้ายมือครับคราวนี้ในการที่จะให้มันแสดงกราฟออกมาเรากดปุ่ม Apply เราก็ได้กราฟออกมาเป็นกราฟสีแดงนะครับก็จะเห็นว่าตอนนี้ Amplitude ของกราฟสีแดงเนี่ยต่างกับกราฟสีดำมากเลยเราสามารถปรับ Amplitude ได้โดยการปรับค่า eta นะครับเรารู้ว่ามันต่างกันหลายออเดอร์เลยตรงนี้1 คูณ 10 กำลังลบ 5ตรงนี้แถวๆมากกว่า 100,000 นะครับผมเปลี่ยนตรงนี้ก่อน Amplitude ให้1 คูณ 10 กำลังลบ 7กับดึงมันลงมานะครับอันนี้อาจจะลงมาเยอะไปนะครับเป็นลบ 6โอเคอันนี้เดี๋ยวอธิบายเรื่อง Amplitude ก่อนกราฟสีดำเนี่ย experiment ที่เราได้มาเนี่ยเป็นแซกของ nano particle ที่เราไม่ได้ทำ absolute intensity calibration เพราะฉะนั้นแปลว่าแกน y เนี่ยค่า intensity เนี่ยเรียกว่าเป็น arbitrary unit นะครับก็คือการเปลี่ยนแปลงค่า eta เพื่อให้กราฟสีแดง match กับกราฟสีดำเนี่ยไม่ได้สื่อความหมายอะไรมากนะครับค่า eta เนี่ยไม่ได้บอกอะไรเท่าไหร่นะครับที่บอกเราจริงๆคือตัว r ตรงนี้นะครับ r เนี่ยเรารู้แล้วในการที่จะต้องการปรับมินิมัมเนี่ยให้มันอยู่ไกลออกไปเนี่ยเราต้องลดค่า r ลงมานะครับเดิม r เป็น10มินิมัมอยู่ตรงนี้เราเปลี่ยน r นะครับเปลี่ยน r เป็น6ดูนะครับกด enter มินิมัมขยับออกมาครับแต่ยังไม่พอ r เป็น4 r เป็น3r เป็น3นี่ดูใกล้เคียงนะครับแต่ว่า Amplitude ตอนนี้ต่ำไปนะครับผมเปลี่ยนตรงนี้เพิ่ม Amplitude ขึ้นอาจจะเป็น1 คูณ 10 กำลังลบ 5ยังไม่พอนะครับ3 คูณ 10 กำลังลบ 5ก็ได้ Amplitude ที่ใกล้เคียงนะครับมินิมัมก็ตำแหน่งก็ใกล้เคียงแต่ตอนนี้ปัญหาคือเรื่องของความคมของตำแหน่งมินิมัมครับกราฟสีแดงเนี่ยตำแหน่งมินิมัมเนี่ยคมมากเลยแต่ว่า experimental data เนี่ยมันไม่ได้คมขนาดนั้นครับสาเหตุนะครับมาจากเรื่องของ size distribution เราก็ต้องมาแก้ที่ size distribution กันเพราะตอนนี้เราทำเป็นแบบ mono disperse แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันจะต้องมี size distribution ปนอยู่ในนี้ด้วยนะครับมันไม่ได้มีไซส์เดียวตลอดทุกอนุภาคนั้นเราก็จะต้องเลือกฟังก์ชัน size distribution ที่เหมาะสมกับระบบของเรานะครับโดยทั่วๆไปแล้วนะครับก็จะมีใช้กันได้หลายแบบนะครับไม่ว่าจะเป็น Gaussian log normal นะครับเพื่อให้ง่ายครับผมเลือก Gaussian จะเห็นว่าหลังจากผมเลือก Gaussian แล้วเนี่ยตัวพารามิเตอร์ตัว r ตัวนี้มันกลายเป็นสีเทานะแปลว่าเราเปลี่ยนพารามิเตอร์ r นี้ไม่ได้แล้วพารามิเตอร์ r เนี่ยมันถูกเลือกอยู่นะครับมันถูกลิงก์อยู่กับ distribution นะครับตัว size distribution เนี่ย r เนี่ยมันจะถูกลิงก์มาที่พารามิเตอร์ของ Gaussian ตัวนี้นะครับโดยที่ตำแหน่ง center ของ Gaussian ถ้าเกิดเราเอาเมาส์ไปลอยไปที่ Gaussian เนี่ยก็จะเห็นสมการของ Gaussian อยู่นะครับก็จะมีจะเห็นว่า x ลบ x 0นะครับตัว x 0เนี่ยแหละก็คือตัว center ของ Gaussian ส่วนตัว s นะครับตัว s ตัวนี้ก็คือซิกมานะครับก็คือ width ของ Gaussian function นั่นเองเดี๋ยวเรามาเริ่มปรับกันที่ตัว center ของ Gaussian ก่อนครับ center ของ Gaussian เนี่ยเราจะต้องปรับให้มันตรงกับตัว r ที่เราเลือกไว้ตะกี้เราเลือกประมาณ3 x 0เนี่ยก็คือควรจะปรับเป็น3เดี๋ยวลองเปลี่ยนให้ดูนะถ้า x 0เป็นค่าอื่นนะครับเช่นเป็น1ก็คือเดี๋ยวผมเปลี่ยนค่า size distribution ให้มันต่ำๆก่อนจะได้เห็นผลชัดนะครับ size distribution สัก 0.01 นะครับ minimum ก็จะลงตรงนี้นะครับถ้า x 0เป็น1ถ้า x 0เป็น2นะครับก็ขยับเข้ามาครับถ้า x 0เป็น
3นะก็ขยับเข้ามาอีกนี่คือตำแหน่งที่เราต้องการก่อนต่อไปเราจะมาปรับเรื่อง size distribution นะครับ size distribution ก็คือความกว้างของ Gaussian function ยิ่งกว้างนะครับตำแหน่งมินิมัมที่ลงเนี่ยความคมก็จะลดลงไปตอนแรกเนี่ย 0.01 เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็น 0.05 นะครับ enter ความคมก็จะลดลงมาแล้วเป็น 0.1 นะครับเพิ่มขึ้นไปอีกเป็น 0.15 0.3 ก็เราก็ได้ size distribution ที่ใกล้เคียงนะครับกับผลการทดลองอันดับต่อไปตอนนี้เราจะเห็นว่าตอนนี้กราฟที่แตกต่างกันก็มี2ส่วนหลักๆนะครับส่วน Q ต่ำนะครับบริเวณนี้กับส่วนที่ Q สูงบริเวณนี้นะครับเดี๋ยวมาดูส่วน Q สูงก่อนส่วนนี้จะเห็นว่า experimental data เนี่ยมันค่อนข้างเรียบนะครับหมายถึงว่าเป็น constant แทนที่มันจะลงมาตามทฤษฎีนะครับตามกราฟสีแดงตรงนี้อาจจะเป็นไปได้ว่ามันมีแบ็กกราวด์ที่เป็น constant หลงเหลืออยู่ในระบบนะครับมันก็เลยไม่สามารถลงมาแบบนี้ได้เพราะฉะนั้นผมก็จะเติม constant background เข้าไปให้มันนะครับโดยการสร้างอีก1 contribution นะครับโดยที่ contribution ที่2ที่จะเพิ่มเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ background อย่างเดียวครับในการสร้าง contribution ที่2ผมก็กดปุ่ม add ตรงนี้นะครับเราก็จะได้ contribution ที่2แต่ว่า parameter ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมันจะ copy มาจาก contribution ที่1เพราะนั้นมันจะเหมือนเดิมเลยก็จะเป็น sphere เป็น Gaussian distribution อย่างนี้แต่ว่า contribution ที่2เนี่ยผมต้องการให้มันเป็น background นะผมก็จะมาเลือกตรงนี้ตรง form factor เนี่ยมันจะมีตัว background อยู่ตรงนี้นะครับผมเลือก background ปุ๊บเรื่อง size distribution อะไรก็จะหายไปมี background อย่างเดียวเอาเมาส์ไปชี้ตรง background นะครับก็จะเห็นข้างล่างนะครับ background ประกอบไปด้วยเทอม3เทอมนะครับมี C0 C1 แล้วก็ C4 นะครับ C0 ก็เป็นเรื่องของ constant background ส่วน C1 ก็จะคูณกับ Q อยู่อันนี้ก็จะเป็น linear background นะครับแล้วก็ C4 ที่คูณกับ Q ยกกำลังลบอัลฟาก็จะเป็น background อีกแบบหนึ่งนะครับอันนี้ของเราเนี่ยมันเป็น constant background เพราะฉะนั้นผมก็จะใช้ C0 อย่างเดียว C0 ส่วน C1 กับ C4 เนี่ยก็จะกำหนดให้มันเท่ากับ0ไปครับคราวนี้เรามาดูในกราฟเนี้ย background เนี่ยมันน่าจะอยู่แถว1กำลังลบ8นะ1คูณ10ยกกำลังลบ8ผมก็ใส่ background ตรงนี้เข้าไปเลยนะ C0 เท่ากับ1 e ลบ8 enter ก็จะได้กราฟที่ใกล้เคียงขึ้นมาอีกนะครับแต่ว่าคิดว่าต้องเพิ่มมากกว่านี้สักนิดหนึ่งครับผมใส่เข้าไปเป็น2ดีขึ้นนะครับโอเคคราวนี้ส่วนตั้งแต่บริเวณนี้เป็นต้นมาเนี่ยก็ดูใกล้เคียงกับ experimental data แล้วแต่ส่วนบริเวณหัวของกราฟเนี่ยตัว simulation เนี่ยอยู่ต่ำกว่า experimental data คราวนี้เราต้องมาพิจารณาว่าเราจะทำยังไงกับเรื่องนี้นะครับอันนี้เดี๋ยวจะให้ดูหน่อยเรื่องผลจากการที่particle เนี่ยมันอยู่ด้วยกันอย่างแน่นนะครับหรือว่าการที่เกิด structure factor เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นกับกราฟของเรานะครับเดี๋ยวผมให้ดูกราฟสไลด์ตรงนี้นะครับโอเคอันนี้คือเรื่องของ structure factor ถ้าเกิดเส้นด้านบนเนี้ยกรณีที่volume fraction เป็น0ก็คือมี particle อยู่กันหลวมๆมากๆเลยเนี่ยpattern ก็จะเป็นอย่างนี้แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่volume fraction เริ่มเพิ่มขึ้นหรือว่า particle เนี่ยเริ่มอยู่ใกล้กันมากขึ้นเนี่ยบริเวณ Q ต่ำเนี่ยมันจะถูกดึงลงมาให้ต่ำลงไปเรื่อยๆเมื่อvolume fraction สูงมากๆเนี่ยมันก็จะถูกดึงลงมาให้ต่ำเพราะฉะนั้นจากความรู้ตรงนี้ถ้าเกิดเรากลับไปดูที่แพทเทิร์นของเราเนี่ยจะเห็นว่ามันตรงกันข้ามกับสิ่งที่ผมพูดตะกี้นี้กราฟ experimental data เนี่ยมันไม่ได้กำลังถูกดึงให้ต่ำลงมาแต่มันถูกดันให้สูงขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้น
ตรงเนี้ยทำให้เข้าใจได้ว่าอันเนี้ยไม่ได้เป็นผลมาจากเรื่องของ structure factor นะอันเนี้ยจริงๆแล้วน่าจะเป็นผลมาจากเรื่องของbackground หรือว่า parasitic scattering บริเวณใกล้ๆ beam stop มากกว่าเพราะว่าผลจากจุดตรงเนี้ยไปทางซ้ายอีกจุดเดียวเนี่ยนี่คือ beam stop แล้วจำได้ไหมครับข้อมูลช่วงแรกๆที่เราลบทิ้งไปบริเวณนี้คือ beam stop นี่คือพ้นขอบ beam stop ออกมาทันทีบริเวณนี้อาจจะยังมี parasitic หรือว่าscattering ที่หลงเหลืออยู่เพราะฉะนั้นบริเวณนี้ข้อมูลบริเวณนี้อาจจะสร้างปัญหาให้เราได้นะครับก็ผมก็จะไม่ใช้ข้อมูลบริเวณนี้ในการ fit data วิธีการง่ายๆนะครับในการที่จะเลือก data สำหรับในการทำ fitting ครับก็คือการกดปุ่มชิปค้างไว้นะครับแล้วกดคลิกแล้วก็ drag เลือกบริเวณ data ที่เราต้องการนะครับแบบนี้ว่าเราต้องการ fit ช่วงนี้โซนนี้เท่านั้นครับโซนอื่นทางซ้ายจากที่เราเลือกเนี่ยเราจะไม่ fit มันคราวนี้กลับไปดูที่พารามิเตอร์ของเราว่าเราต้องการ fit พารามิเตอร์ใดบ้างก็เราต้องฟิตหลายอย่างครับเราสามารถเลือกฟิตทีละอย่างก็ได้หรือหลายๆอย่างก็ได้ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับแต่เราต้องเข้าใจว่าเรากำลังจะฟิตอะไรอยู่ตัวแรกเลยที่ผมจะฟิตก็คือ background ไอตัว constant background เนี่ยให้โปรแกรมมันหาให้ว่าค่าอะไรที่ดีที่สุดเดี๋ยวผมกลับมา contribution ที่1ก่อนใน contribution ที่1เนี่ยผมก็ต้องการให้โปรแกรมหา parameter eta ให้นะครับทำการหา scaling factor ให้ต้องการหา x0 นะครับ x0 ก็คือ center ของ Gaussian function ว่าควรจะเป็นเท่าไหร่แน่ตัว standard ตัว sigma นะครับหรือ standard deviation นะครับว่าต้องเป็นเท่าไหร่ครับส่วนตัว n เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยตัว n เนี่ยก็เป็นพารามิเตอร์ที่ส่งผลต่อ amplitude ของกราฟเหมือนกันครับซึ่งเป็นให้ผลแบบเดียวกับตัว eta เพราะฉะนั้นผมจะไม่ไปสั่งฟิตมันเพราะมันให้ผลเหมือนกันนะครับสรุปว่าเราฟิต4พารามิเตอร์นะครับก็คือ s x0 eta แล้วก็ตัว c0 ใน background เมื่อพร้อมแล้วก็สามารถกดปุ่ม run fit ได้เลยนะครับพอกดปุ่ม run fit โปรแกรมก็จะทำการคำนวณนะครับปรับพารามิเตอร์ทั้ง4ตะกี้นี้ให้ได้ค่าที่ทำให้กราฟสีแดงใกล้กับกราฟสีดำมากที่สุดนะครับนี่มันเสร็จแล้วนะครับก็ให้ผลลัพธ์ออกมาแล้วนะครับว่าซิกมาได้เท่าไหร่ x0 ได้เท่าไหร่ eta ได้เท่าไหร่นะครับแล้วก็ตัว c0 ได้ค่าเท่าไหร่นะครับก็แล้วก็ให้ผลออกมาจะเห็นว่ากราฟสีแดงกับกราฟสีดำเนี่ยฟิตกันได้ดีเลยนะครับเราก็สามารถนำข้อมูลตรงนี้แล้วก็พารามิเตอร์เหล่านี้ไปใช้งานต่อได้นะครับถ้าเกิดเรามาคลิกดูตรงนี้ตรง Size Distribution เนี่ยก็จะมีกราฟ Gaussian ตัวนี้นะครับที่มีเซนเตอร์นะครับยอดตรงนี้อยู่ที่ 2.91 นะครับเราก็สามารถเอาไปใช้ได้ว่าเซนเตอร์ไซส์ของเราเนี่ยเป็น 2.91 โดยที่มี Standard Deviation เนี่ยเป็น 0.37 นาโนเมตรนะครับจากตรงนี้เราก็สามารถไปคำนวณต่อหา Full Width Half Maximum ได้นะครับก็สำหรับการแนะนำการใช้งานโปรแกรม SARtFit ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ฝากไว้นิดนึงว่าในการทำ fitting พวกนี้ต้องเข้าใจนะครับว่าพารามิเตอร์แต่ละตัวเนี่ยมันหมายความว่าอย่างไรนะครับการจะไปปรับมันให้ผลใกล้เคียงกับ experimental data ให้ได้มากที่สุดเนี่ยคือเราต้องปรับด้วยความเข้าใจไม่งั้นปรับไปก็อาจจะทำไม่ได้นะครับก็ต้องใช้ความอดทนใช้ประสบการณ์ในการทำพอสมควรนะครับต้องพยายามเข้าใจ physical meaning ของมันจริงๆก่อนที่จะปรับไปอย่างไม่ควรปรับแบบไม่รู้อะไรเลยปรับไปมั่วๆก็จะไม่ได้อะไรออกมาเหมือนกันนะครับโอเคครับก็ฝากไว้เท่านี้ครับ